ก่อนหน้านี้เป็นหนักมากเพราะว่ารู้สึกว่าคันตาอยากจะขยี้ตาอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็ตาแห้งมากๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะที่ช่องหมอยาคาเฟ่ค่ะและดิฉันชัยยาชยานันท์เภสัชกรหญิงคนสวยแสนเซิงค่ะ วันนี้นะคะก็จะพูดเกี่ยวกับสภาวะตาแห้งนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เป็นหนักมากเพราะว่ารู้สึกว่าคันตาอยากจะขยี้ตาอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็ตาแห้งมากๆก็เลยไปเปิดหาข้อมูลดูค่ะว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกว่าตาแห้งมากๆเลยก็ไปพบกับข้อความบทวิจัยหนึ่งจากสถาบันของประเทศแคนาดานะคะซึ่งเขาพบว่าการใส่หน้ากากอนามัยอะค่ะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีอาการตาแห้งซึ่งภาวะนี้เขาเรียกว่า MADE ซึ่งย่อมาจาก Mass Associated Dry Eye นะคะซึ่งก็คือภาวะที่ตาแห้งที่เกิดจากการสวมใส่แมสนะคะซึ่งก็เลยมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนสายตาสั้นแล้วก็ทำการเลสิกเพื่อรักษามาแล้วนะคะแล้วก็หลังจากที่ทำเลสิกเนี่ยมันจะเกิดภาวะตาแห้งโดยปกติอยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ยมันเกิดภาวะรู้สึกว่าตาเราแห้งมากขึ้นนะคะซึ่งเพราะว่าการใส่แมสอะค่ะมันจะมีลมหายใจใช่ไหมที่มันออกมาเนี่ยมันจะเป็นลมหายใจที่มันเป็นไอระเหยความร้อนซึ่งอาจจะออกมาจากจมูกหรือว่าปากของเราเนี่ยค่ะซึ่งบริเวณที่เขาระเหยตำแหน่งที่พบว่าไอระเหยความร้อนเนี่ยมากที่สุดก็คือบริเวณดวงตาของเราทั้งสองข้างนะคะซึ่งนั่นก็จะทำให้ความชุ่มชื้นของผิวบริเวณลูกตาของเราค่ะแห้งลงก็เลยจะทำให้เราเนี่ยค่ะเกิดสภาวะตาแห้งแล้วก็เกิดอาการคันระคายเคืองมากยิ่งขึ้นซึ่งคนที่เสี่ยงจะเกิดภาวะนี้ก็เช่นยกตัวอย่างเลยคือตัวเองเนาะเพราะว่าทำงานสวมใส่แมสตลอดเวลาซึ่งอยู่โรงพยาบาลก็ประมาณวันละ 9-10 ชั่วโมงแถมยังอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันซึ่งเนี่ยก็คือปัจจัยเสี่ยงแรกก็คือทำงานอยู่ในห้องแอร์หรือคนที่มีอายุเยอะอะค่ะคนชราความชุ่มชื้นของดวงตาเขาอะก็จะลดลงไปตามอายุอยู่แล้วเนาะหรือว่าคนที่ทำงานในที่ร้อนเป็นระยะเวลานานๆตัวนี้ก็ทำให้เสี่ยงต่อการตาแห้งเช่นกันหรือคนที่ใส่คอนแทคอะค่ะบางทีต้องเบิกตากว้างๆจะทำให้มีความเสี่ยงในการตาแห้งได้ด้วยหรือคนที่ทำงานใช้สายตาทำกับ iPad คอมพิวเตอร์หรือมือถือนานๆกลุ่มพวกนี้ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันที่แนะนำที่จะลดอาการความเสี่ยงอะค่ะมีอะไรได้บ้างข้อแรกก็คือ 1. ก็คือใส่แมสอะค่ะให้มันกระชับกับสันล่างตรงนี้นะคะไม่ให้มีช่องว่างเลยเนาะเพราะว่าลมหายใจที่มันเป็นความร้อนนะคะมันจะระเหยขึ้นไปตามช่องว่างระหว่างแมสกับหน้าของเราแล้วก็จะไประเหยบริเวณที่ดวงตาทำให้ตาของเราแห้งดังนั้นจะต้องใส่แมสให้กระชับกับใบหน้าให้มากที่สุดนะคะข้อที่ 2ถ้าแห้งมากจริงๆก็คือแนะนำเป็นหยอดน้ำตาเทียมเลยเพราะโดยส่วนตัวข้อนี้ทำอยู่แล้วก็จะหยอดน้ำตาเทียมเนาะทุก4 ชั่วโมงหรือว่าถ้าแห้งมากจริงก็จะหยอดทุก2 ชั่วโมงเลยอะค่ะแล้วก็ข้อต่อไปก็คือลดการใช้สายตาจากการที่เราจ้องมือถือคอมพิวเตอร์หรือว่า iPad เนาะหรือข้อที่4ก็คือถ้าเป็นไปได้อะค่ะคนที่ไม่ได้แบบทำงานในห้องแอร์เป็นประจำอยู่แล้วค่ะควรจะลดระยะเวลาที่อยู่ในห้องแอร์ให้ได้มากที่สุดเนาะก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดตาแห้งได้มากยิ่งขึ้นซึ่งตาแห้งแล้วค่ะทำไมมันถึงละลายเพราะว่าเราจะอยากจะรู้สึกคันระคายเคืองใช่ไหมเราก็อยากจะใช้มือเราเนี่ยขยี้ซึ่งตอนนี้สภาวะโควิดมันเสี่ยงอยู่ใช่ไหมเราไม่รู้ว่าบริเวณมือเราเนี่ยมันจะมีเชื้อติดอยู่หรือเปล่าซึ่งถ้าเราไปขยี้อะค่ะเชื้อมันก็เสี่ยงใช่ไหมมันก็เสี่ยงทำให้เกิดโควิดมากขึ้นดังนั้นก็จะต้องเป็นไปได้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยไม่เกิดความเสี่ยงในการตาแห้งมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการใส่แมสก็เป็นหน้าที่ในการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะสวมใส่แมสล้างมือให้สะอาดแล้วก็เว้นระยะห่างแล้วก็ถ้าตาแห้งจริงๆก็หยอดน้ำตาเทียมนะคะ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย